สวัสดีครับ สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาดูดปลาจักสิแนวใดดอกสะละ500ได้ มีปลาบ่มี ซีมีอยู่บ่ใส่พาพี่น้องเบิ่งที่สระตัวใด นี่สะตัวนี้ล่ะนี่ เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง แต่มันสิมีปลาบ่มี บรรยากาศนะครับ ลองดูลองเบิ่ง เดี๋ยวพอเวลาไปตั้งเครื่องเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นมาลุ้นกันว่าสิได้หลายหรือได้น้อย แม่เจ้ายังมากนะแม่เจ้ายังมา เอาเครื่อง หน่วยใหญ่แท้ หน่วยใหญ่คณะ ส่วนเขากินน้ำด้วยค่ะ มากินเยอะมากินเด้อสิเจ้าเด้อหมกเครื่องใหญ่ มีสมเขียวหวานเนาะครับ ผมจะเอาไปกินเลยพี่น้องมีหาหน่วยเพราะว่ามุ้ยแผลมากินแล้วล่ะเครือเต็มเลยตอนนี้เรากำลังคนเครื่องไปตั้งนะครับ พ่มตั้งเครื่องดูดปลาเด้อพี่น้องเด้อจักสิได้พอสำได้ ไปเลยแม่หาพุทธปูกับพ่อฮะได้ว่าสิ ดีกว่า สาเบิ่งกบฮะ โอ้ยสระเบิ่งมันกับบ่ได้แล้วกบเนาะ ไม่เผื่อได้เนาะลองเบิ่งเก็บโยพักกี่ส่งกี่กลมฮะมันกำลังเก็บพักกี่ส่งกี่กลมนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งเครื่องกับพี่น้องเอากระปูมาอู้กูตัวมันจะได้กิน
ที่เก่าลงไม้ดอกอ้อมาเอาไปก่อนนะ
นี่นะโอเคมาสักบนแล้วเนาะเอาเกล็ดทรายมาใส่เบ็ดปลาดีกว่า เฮ้ยงาน โอเคดีน้องเอ้ยไปเองก็ปอกคอยละตัวแล้วก็ครบสองตัวแล้วก็เต้าเปิดน้ำไหลมาด้านบนโต๊ะไฟบนมือนี้หมุนเลยเนื้อแล้วไหลกับไส้ได้แล้วเจ้าบุเสียบบิ๊กเกอร์ขึ้นมาเกิดอะไรเสียบบิ๊กเกอร์อยู่ทันดีเดี๋ยวไปเบิ่งกันขอพักของคุณแล้วฮะขอพักงานพักไฟเหรอเรียกขันอ้าวบินสิเตาใหญ่นี่ผีวะไม่น่าเลยเราขันอ้าวลงมันกับผีลึกเทิดเนื้อพี่น้องเลยขอดปากเขาแล้วครับผม